การที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ติดโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่านักศึกษาเนี่ยไม่มีอาการใดๆเลยในระหว่างที่มาสอบรวมถึงจนกระทั่งวันที่เข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็แอดมิทที่โรงพยาบาลเนี่ยนักศึกษาไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีไข้ไม่มีอาการไอมีหายใจเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่สาเหตุที่นักศึกษาเขาไปตรวจเพราะว่าเขารู้ว่าเพื่อนที่ไปทำกิจกรรมด้วยกันมีบางคนเนี่ยติดเชื้อนี้มาเขาก็เลยไปตรวจนั่นก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่ค้นพบนะครับว่าเขาเป็นเมื่อเราทราบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราก็มีการสืบตามไปว่านักศึกษาไปที่ไหนมาบ้างนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่มหาวิทยาลัยก็ทราบว่าเขาขับรถมาจากบ้านนะครับจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาที่ตึกที่เขาสอบเลยแล้วก็ทำการสอบอยู่ในตึกนั้นครึ่งวันเช้าแล้วหลังจากนั้นก็ออกไปนอกมหาวิทยาลัยเมื่อเรารู้ว่านักศึกษาเดินทางไปในพื้นที่ไหนในมหาวิทยาลัยบ้างเราก็จัดการปิดพื้นที่นั้นแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อเลยทันทีโดยได้รับความอนุเคราะห์จากทางโรงพยาบาลศิริราชเพื่อมาทำการฆ่าเชื้อเลยทันทีครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเรามีการควบคุมโรคได้ค่อนข้างดีครับผมทางทีมบริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอันดับแรกก็คือเราได้มีการประสานหาคนที่ใกล้ชิดกับน้องนักศึกษาคนที่เป็นโรคเนี่ยทันทีภายใน1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเราได้รายชื่อคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับนักศึกษาคนนี้ประมาณ50กว่าคนมาทั้งหมดแล้วรวมบุคลากรด้วยนะฮะว่าให้เขากักตัวเองก่อนอันดับแรกใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็รอรับการตรวจเพราะเราจะตรวจว่าคนเหล่านี้ที่ใกล้ชิดเนี่ยติดเชื้อโควิดหรือเปล่านะครับโดยที่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการตรวจทางมหาวิทยาลัยก็รับผิดชอบทั้งหมดสำหรับนักศึกษาท่านอื่นๆสมมุติว่าเกิดอาการสงสัยหรือว่าเข้าในข่ายเกณฑ์ผู้ต้องสงสัยเช่นมีอาการไข้สัมผัสกับคนที่มีเชื้อโควิด -19 อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมารับการตรวจที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกโรงพยาบาลศิริราชหรือโรงพยาบาลรามาได้นะครับโดยเรามีประกันสุขภาพของนักศึกษาซึ่งครอบคลุมตรงนี้อยู่แล้วแต่ถ้านักศึกษาไม่ได้มีอาการแต่มาตรวจด้วยความสงสัยของตัวเองหรือไม่เข้าข่ายอันนี้นักศึกษาอาจจะต้องชำระเงินเองนะครับแต่ถ้านักศึกษาเข้าข่ายต้องสงสัยมีอาการไข้มีอาการไอร่วมด้วยพบปะกับคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศหรือใกล้ชิดกับคนที่มีอาการติดเชื้อชัดเจนแบบนี้ทางมหาวิทยาลัยทางประกันสุขภาพของเรารับผิดชอบหมดครับวิธีการคัดกรองตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางทีมบริหารก็ได้มีการประชุมแล้วก็พูดคุยกันเพื่อความสบายใจของนักศึกษาและผู้ปกครองนะฮะเราเข้าใจว่านักศึกษาบางส่วนเนี่ยมีความไม่สบายใจเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นพื้นผิวสัมผัสต่างๆที่คนจะสัมผัสกันง่ายๆเช่นลิฟต์หรือลูกบิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแอลกอฮอล์เจลให้ทุกคนเช็ดมือก่อนนะครับมีแนะนำให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยมีการตรวจอุณหภูมิวัดไข้แต่การคัดกรองนี้ทำไมถึงยังจำเป็นอยู่เพราะว่าในกรณีที่คนที่มีอาการเนี่ยโอกาสการแพร่เชื้อของเขามันจะสูงกว่าลองคิดดูว่าถ้าคนเป็นแล้วไอด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่แพร่ของในขณะที่ไอเนี่ยเชื้อไวรัสมันก็จะไปได้ไกลกว่าในขณะที่คนมีเชื้อแต่ไม่มีอาการโอกาสแพร่เนี่ยของเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ก็น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเรามีมาตรการที่เรียกว่าคัดกรองคนที่มีความเสี่ยงสูงออกมาก่อนในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ผลักดันให้ทุกการเรียนการสอนเนี่ยเป็นในรูปแบบออนไลน์เกือบทั้งสิ้นใช้คำว่าเกือบทั้งสิ้นเนี่ยหมายความว่าในภาคทฤษฎีเนี่ยแน่นอนละการเรียนการสอนต้องเป็นออนไลน์ทั้งหมดนะครับแต่ในภาคปฏิบัติเนี่ยแต่ละส่วนงานแต่ละคณะเนี่ยก็จะต้องไปคิดวิธีการจะเรียนจะสอนภาคปฏิบัติอย่างไรซึ่งแน่นอนสวัสดิภาพของนักศึกษาและบุคลากรมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอดังนั้นมาตรการต่างๆที่กำลังจะออกมาต่อไปนี้ก็ต้องดูแต่ละบริบทของแต่ละคณะว่าจะมีมาตรการอย่างไรแต่นโยบายเนี่ยชัดเจนครับสวัสดิภาพของนักศึกษาและบุคลากรสำคัญที่สุดในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่ไม่ได้มีความจำเป็นหรือไม่ได้มีความสำคัญเราให้ระงับกิจกรรมทั้งหมดไปก่อนอย่างน้อยในเทอมนี้ทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีกิจกรรมใดๆเลยนะครับก็ต้องค่อยมาดูสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์โควิดเมื่อไปถึงเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคำแนะนำสำหรับนักศึกษานะครับอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เรากำลังสู้อยู่กับศัตรูที่เรามองไม่เห็นศัตรูที่มองไม่เห็นที่ว่าเนี่ยมี2อย่างแรกคือไวรัสเราไม่รู้เลยว่าไวรัสอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นนั่นคือการดูแลตัวเองคำว่าดูแลตัวเองแน่นอนครับไปอยู่ในที่ชุมชนใส่หน้ากากอนามัยนะครับงดการเดินทางไปในที่แออัด
หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับจะด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่ก็แล้วแต่นะครับพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆอย่างใกล้ชิดยืนคุยก็ให้ห่างๆกันสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยเพื่อความสบายใจเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าในรอบข้างเราเนี่ยมีใครติดหรือไม่ติดอะไรมาบ้างอันนี้คือศัตรูที่1ที่เรามองไม่เห็นศัตรูที่2ที่เรามองไม่เห็นก็คือความตื่นเต้นหรือตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนักศึกษาผู้ปกครองหลายคนก็เข้าใจได้นะครับว่ามีความไม่สบายใจกลัวว่าตัวเองไปทานร้านเดียวกับเขาหรือเปล่าเดินไปในทิศทางเดียวกันกับเขาหรือเปล่าหรือว่าได้สัมผัสกับเขาหรือเปล่าซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ทั้งหมด 100% ดังนั้นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการระบาดของโรคเป็นสิ่งสำคัญเราต้องรู้ว่าโรคเหล่านี้ระบาดยังไงมันไม่ได้ลอยไปตามอากาศมันมาตามน้ำลายมันมาตามสารคัดหลั่งต่างๆเวลาเราพูดมีน้ำลายกระเด็นเราอาจจะเอาไปจับตรงโต๊ะตรงนั้นเนี่ยถึงได้ต้องเน้นในเรื่องของการล้างมือเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องตระหนักนิดนึงว่าอะไรคือข่าวลืออะไรคือข่าวจริงทุกวันนี้เนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยทำลายหรือทำให้เกิดความเสียหายน้อยกว่าความตระหนกดังนั้นเนี่ยผมว่าศัตรูตัวที่2ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราต้องต่อสู้ด้วยปัญญาแล้วก็สติเป็นสำคัญนะครับนักศึกษาทุกคนสามารถติดตามข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 เนี่ยได้หลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลจาก Facebook ของมหาวิทยาลัย V มหิดลแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามช่องทางที่เชื่อถือได้ของมหาวิทยาลัยเป็นสำคัญเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากบอกนักศึกษานะครับในเรื่องของการตั้งสติที่จะรับฟังข่าวสารเนี่ยขอให้มั่นใจว่าทางทีมบริหารเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะปิดบังข้อมูลข่าวสารกับนักศึกษาอย่างใดทั้งสิ้นนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราพยายามที่จะสื่อสารกับนักศึกษาโดยทันทีเพียงแต่ก่อนที่จะสื่อสารได้เนี่ยเราต้องตรวจสอบข้อมูลและที่มาที่ไปให้ถูกต้องแน่ชัดก่อนเฟกนิวเนี่ยมันเขียนง่ายครับใช้เวลา5 นาทีก็เขียนได้เพราะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแต่การที่มหาวิทยาลัยจะประกาศอะไรหรือจะมีมาตรการอะไรออกไปสักอย่างเนี่ยเราต้องพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบเพราะ1ประกาศนักศึกษา 30,000 คนได้รับผลกระทบเราต้องมีความมั่นใจก่อนว่าเมื่อเราประกาศไปแล้วเป็นประโยชน์กับนักศึกษาส่วนใหญ่จริงๆเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยอย่างใกล้ชิดครับขอบคุณครับ